จับหมา จะปีนข้ามมาครับอ้าวปีนไม่ได้เหรอไปป่ะไปเที่ยวป่ะอ้าวข้ามมาเร็วข้ามไม่ได้อดไปเที่ยวเนาะเอากระโดดมาข้ามมาฉันได้แล้วจับได้เลยดูซิว่าออสการ์จะหาทางปีนข้ามมาได้ไหมจะล้มนะครับหล่นไปแล้วครับมาแล้วมาไม่ได้เหรอไปเอาอีกทีครับอีกทีโอ้ยกระโดดขึ้นแล้วมาจนได้ครับโอ้โหโอ้ติดติดสายโอ้โหเก่งมากเย้